โยสวัสดีครับเจอกันอีกครั้งหนึ่งวันนี้เราจะมาพบกับคลิปที่เอิร์ดที่สุดที่เราทำมาสำหรับสิ่งนั้นเนี่ยผมเรียกว่าสำหรับผมส่วนตัวผมนิยามว่ามันคือเทสลาแห่งวงการกีตาร์ครับผมก็คือกีตาร์ยี่ห้อมันอ่านว่าอะไรวะ Aristide เปิด Google เจ้าของดูคลิปเจ้าของแบรนด์เขาพูด Aristide อ๋อเจ้าของแบรนด์อันนี้คอนเฟิร์มแล้วอันนี้คอนเฟิร์มแล้วใช่โอเควันนี้มี Aristide มีทั้งหมดกี่ตัวมี1ตัวแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ยังไม่ถูกเปิดผนึกจริงๆคือเขาก็แกะคือเขาแกะเช็คไปแล้วแต่เราเองแต่เขาบอกว่าให้เอามาทำแพ็กเกจนี้เพื่อที่จะให้คนที่ดูเนี่ยได้รู้ว่าตอนที่เราซื้อมาเนี่ยแพ็กเกจมันเป็นยังไงแกะออกมาเลยก็ได้ฮะแกะเลยนะมี2ตัววางคู่กันได้จัดไปใช่โอเคแพ็กเกจที่เขาส่งมาก็จะเป็นกล่องกระดาษใหญ่ๆใช่มาแล้วก็มาดูกันก่อนในภายใต้กล่องใหญ่เบิ้มมีอะไรมั่งที่เราเปิดออกมาก็จะมีพบกับโฟมจำนวนมหาศาลมีทั้งเป็นโฟมแผ่นและโฟมพวกนี้โฟมกันกระแทกแบบเป็นเน็ตซึ่งทางร้านก็ได้บ่นให้พวกเราฟังว่าไม่ต้องทางร้านหรอกกูก็รำคาญ จะเอา GOC ปะล่ะเปิดมาแม่งพันแรปเอาไว้แล้วก็เป็นกีตาร์เลยอันนี้สมกับเป็นกีตาร์ราคา6หลักแพ็กเกจที่ว่ายิ่งใหญ่แล้วภายใต้โฟมเราก็จะพบกับภายใต้โฟมเราก็จะพบกับขุมทรัพย์กีตาร์ใส่อยู่ในถุงอีกทีนึงมากับเคสนะครับมาจากคิกแบ็กของ Quantum Industry เป็นควอนตัมที่ทำให้ Aristide ครับมีตา Aristide อยู่ข้างบนกรีนเอามั้งรู้สึกใช่กรีนเอาเฮ้ยผมเพิ่งเห็นอะไรครับที่ล็อกกุญแจเพิ่งเห็นจริงๆตอนเป็นล็อกรหัสป่ะเป็นล็อกรหัสป่ะเป็นล็อกรหัสเป็นล็อกรหัสแล้วก็เป็นล็อกซิปก็คือถ้ารหัสหายก็มีกุญแจสำรองไขเอาแล้วก็รีพาสเวิร์ดเอาใช่เหมือนพวกกระเป๋าเดินทางทั่วไปใช่โอ้หรูหราครับคะแนนบวก1ทางด้านกระเป๋าซิปอยู่ไหนวะด้านบนอยู่ข้างบนเปิดได้2ทางเต็มครับผมอันนี้คะแนนบวกทีนึงเป็นกระเป๋าที่ออกแบบมาได้ดีมากเลยนะใช่แล้วก็มีกีตาร์ข้างในฝากไว้กับพี่ดอยข้างในกีตาร์ก็จะมีหมอนรองไซส์แบบ X เลยต้องบอกไว้ก่อนว่าไซส์นี้เป็นไซส์ของหัวตัดมันจะสั้นกว่าปกติหน่อยใช่ครับสมัยก่อนเนี่ย Aristide ถ้าเราซื้อเราจะได้กระเป๋าของโมโนที่เขาทำให้ Aristide เหมือนกันคือมีตา Aristide คือเป็นรุ่นพิเศษใช่แต่ตอนนี้เขาจะให้เป็นของควอนตัมแทนแล้วมาดูข้างในว่าเขามีแถมอะไรไหมอีกไหมสายพร้อมสเต็ปล็อกของ Aristide เป็นสายของโมโนที่มีสเต็ปล็อกมาให้ภายในตัวแล้วก็มีเหล็กขันคอทำไมมันยาวจังวะคือผมเคยเห็นของ FAMAS ก็ให้เป็นไซส์ประมาณนี้เหมือนกันนะแต่อันนี้มันดูแบบโคตรพ่อโคตรเนี่ยความแมสซีฟอะสามารถใช้แทนคอนได้อะหนักมากไม่รู้เป็นคน2021เอาไว้เดี๋ยวผมจับที่หลังตอนนี้ผมนอกกล้องยี่ห้อ Bonhus Made in USA ขนาด4มิลมีอะไรไม่ให้อีกมีถุงไหนถุงซิปเราไปดูซิที่วางคอกีตาร์อะไรสักอย่างว่าอาจจะมีความเป็นไปได้แล้วก็จะมีอันนี้อะไรครับเนี่ยกระเป๋าเก็บบัตรแล้วข้างในใส่ใบเซอร์ติฟิเคตเป็นบัตรแข็งเหล็กคันข้อกับปิ๊กแบบเซตเล็กๆที่แบบทุกคนคุ้นเคยกันใช่แล้วกระเป๋าใบนี้สามารถมีหลายช่องมากๆคุณสามารถใส่บัตรใส่นู่นใส่นี่ได้แบบจริงๆจังๆเลยสามารถใช้แทนแบบพวกกระเป๋าใส่บัตรเครดิตได้จริงๆจังๆแล้วก็ว่าไงดีเป็นใบแนะนำสินค้าของ Quantum Industry แล้วกันซึ่งข้างหลังก็จะมีโค้ดส่วนลดสินค้าของ Quantum Industry อีก 10% voucher ประมาณนั้นกับอะไรเนี่ย TSA Combination Lock ก็จะเป็นที่ผมบอกไว้ว่ามันมีตัวล็อกตรงนี้เนาะก็จะมีคู่มือการใช้ตัวล็อกผมเห็นอะไรมันขาวๆข้างในขัดตามากเลยว่าอยู่มันมีคันโยกแต่มันจะไม่มีสิ่งนี้ได้ไงก้านคันโยกก้านเบาใช่เบาแล้วก็เป็นแบบก้านเบามากแล้วก้านเป็นแบบที่มันไม่ใช่เกี่ยวเป็นแบบล็อกใส่ปุ๊บล็อกเลยสำหรับกระเป๋า Quantum Industry ซึ่งมันก็ดีมีข่าวครับว่าทางร้านเขาก็จะเอามาขายเหมือนกันก็ใครอยากได้กระเป๋า Kickback High End เอาไว้สำหรับพกพาจริงจังนะครับก็เป็นหนึ่งตัวเลือกที่ดีโอเคมาดูต่อที่กีตาร์เราจะเริ่มกันที่ตัวไหนก่อนตัวหัวตัดหรือตัวนูนดีต้องบอกว่ากีตาร์2ตัวนี้เป็นรุ่นที่ต่างกันอันนี้เป็น Aristide รุ่น Raw อันนี้จะเป็นรุ่น Finish แบบธรรมดาเดี๋ยวผมจะอธิบายในพาร์ท Construction ว่ากับฮาร์ดแวร์เนี่ยว่ามันท
ยังไงมันต่างกันยังไง2ตัวนี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราพูดถึงแบรนด์กันก่อนดีกว่าเนาะก่อนดีกว่าก็แบรนด์นี้เนี่ยเริ่มราวๆช่วงยุค1995เกี่ยวกับพวก environmentalism ช่วงปี 90 ที่ว่าอเมริกาเริ่มบอกแล้วว่าโลกมันร้อนขึ้นทุกๆปีนะอะไรประมาณนี้ใช่ไหมทางวิทยาศาสตร์ของเนเธอร์แลนด์เขาก็เริ่มคิดค้นสสารที่จะเอามาใช้แทนไม้สสารที่มีความ resonance ความคงทนใช่ความคงทน resonance เกี่ยวกับเรื่องเสียงอะคูสติกเนี่ย15 ปีผ่านไปเนี่ยก็สสารชนิดนี้ Aristide ก็เอามาใช้งานที่เรียกว่า Arium สารนี้ชื่อ Arium ใช่ซึ่ง Arium มันก็คือผมไม่รู้คือไม่มีใครรู้ครับว่ามันคืออะไรเพราะมันเป็นส่วนผสมนั้นมันเป็นความลับของทางบริษัทเขาแต่ว่ารู้คร่าวๆก็คือว่ามันเป็นเรซินผสมกับพวกอะดิทีฟอะไรต่างๆนานาซึ่งอันนี้เราก็ไม่รู้ไงเพราะมันเป็นสูตรเขาแน่นอนไอตอนปี95เนี่ยเขาเริ่มเรียนก่อนว่าไม้แต่ละชนิดเนี่ยมัน property กับ resonance อะไรพวกนี้มันต่างกันที่ตรงไหนมันต่างกันเพราะอะไรคือเขาก็เอาไม้จริงๆมาศึกษาจนกระทั่งรู้ว่ามันต่างกันเพราะว่าเซลล์ของไม้แต่ละชนิดเนี่ยหรือต่อให้ไม้ชนิดเดียวกันแต่ละแผ่นเนี่ยมันเรียงตัวไม่เหมือนกันแน่นอนซึ่งเอาจริงๆแบรนด์ Aristide ค่อนข้างมีความทะเยอทะยานที่จะฉีกกฎทุกอย่างจากการทำกีตาร์เดิมๆที่เราเคยเห็นโปรโตไทป์แรกๆเนี่ยมันจะอยู่สักปีราวๆ2007เฮียพาสคาลเนี่ยเขาเริ่มโดยการที่ว่าเขาไปให้แบรนด์ Variant Design ก็เป็นดีไซเนอร์ชื่อดังของยุโรปใช่เคยดีไซน์ร้าน Nike หลายๆร้านเขาก็ดีไซน์เขาทำทั้งอินทีเรียทั้งโปรดักต์ดีไซน์ทั้งอะไรต่างๆนะแบบแบงค์ของบาร์เล่ที่อังกฤษการที่เขาเอาไปให้นักดีไซน์เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเขาไม่มีปัญญาดีไซน์เองหรืออะไรนะฮะแต่มันเหมือนกับว่าคุณลงทุนดีไซน์สิ่งของขึ้นมาให้มันแบบมีความเอาคลาสคือเขาอาจจะแบบมีธีมมีความคิดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จ้างดีไซเนอร์ในการแบบเอาความคิดของเขาประกอบกันขึ้นมาให้มันเป็นรูปโปรดักต์ชนิดหนึ่งใช่โปรโตไทป์ตัวแรกที่ออกมาคือ010ซึ่งไม่มีแล้ว010ที่มันจะมีเดี๋ยวนี้จะเห็นจะมีรูงี้010จะมีรูตรงนี้แล้วก็แจ็คเนี่ยจะไม่อยู่ตรงนี้แจ็คจะอยู่ข้างหน้าเหมือนพวกเฟนเดอร์แล้วก็เป็นรูตรงนี้อีกอันนึงเป็นรูเสียบแจ็คใช่พอนึกออกอยู่แล้วโมเดลนั้นก็ถูกพัฒนามาเรื่อยๆจนเป็นโมเดลเบสตอนนี้ก็คือ060ก็คือเป็นกีตาร์หน้าตาที่เรารู้จักกันเป็น6สายโอเคนอกเหนือจากการดีไซน์พวก material ในการทำบอดี้กับคอเนี่ยเขามีการทำดีไซน์พวก pick up อะไรไหมหรือว่าไม่มีครับ pick up เขาจะเน้นการ collaborate กับอย่างเช่นตัวเนี้ยใช่อย่างเช่นตัวเนี้ย pick up เป็นของแบรนด์ Knuckle แต่เป็นรุ่นที่แบรนด์ Knuckle ดีไซน์มาเพื่อให้ resonance กับวัสดุ Arium โดยเฉพาะกับแบรนด์นี้โดยเฉพาะฉะนั้นเสียงก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยใช่หรือว่าเราอยากจะเลือก pick up อะไรก็สามารถให้ทางบริษัทที่มีบริษัทเขาโคก็สามารถสั่งได้ถูกครับรู้สึกจะมีซิโมนันแคนอะไรก็ได้เลยครับตอนนี้ซีโมดันอะไรก็ได้ซีโมดันแคนดิมาซิโอในเว็บเขาจะเขียนไว้ว่าเบสของมันจะมาถ้าไม่ใช่แบรนด์นักเคิลก็เป็นลุนเกรนหรือว่าอะไรสักอย่างนี่แหละแต่ที่จริงเราสั่งฟิชแมนอะไรเขาติดก็ได้เขาจะไปหาซื้อมาให้แล้วก็มาติดแล้วก็บวกราคาเข้าไปก็ถ้าคุณไม่อยากได้ของเขาก็จ่ายเงินเพิ่มก็คือโปรเซสในการสั่งของมันคือคุณเลือกดีไซน์ใช่ต้องพูดไว้ก่อนว่า Aristide เป็นแบรนด์คัสตอมรับทำ by order เท่านั้นครับคืออารมณ์เหมือนพวกรถซุปเปอร์คาร์เลยอย่างเช่นว่าสมมุติทางร้านเขาจะสั่งมาขายเองทางร้านก็ต้องสั่งสเปคเข้าไปก่อนแล้วก็ไปรอใน waiting list ใช่พูดง่ายก็คือวิธีการสั่งเนี่ยมันเหมือนกับคุณสั่งเลือกดีไซน์ว่าจะเอาอันไหนสมมุติอยากได้หัวตัด H06 ใช่ไหมชื่อรุ่นมันใช่ตอนนั้นคุณอยากได้060คุณก็เลือกแล้วคุณก็เลือกสีก็บวกราคาตามสีอยากได้สีเพิ่มอยากได้2สีก็บวกเข้าไปแล้วมันจะมีการทำ color coding ที่ไม่เหมือนกัน color coding ของเขาเนี่ยอันนี้ผมไปเจาะข้อมูลมาว่า color coding ของเขาสั่งสีคัสตอมจากบริษัททำสีแต่ว่าสีพวกสีต่างๆสีคือ color code อะฮะตัว color code เขาจะสั่งเป็นเบอร์คัสตอมอะไรคือเราสามารถสมมติว่าเราเป็นคนใช้พวก Photoshop ผนังคอมก็อาจจะดูแบบเอาสีแดงเบอร์นี้ก็จะเป็นสีสมมติสีแดงอันนี้เป็นตัวเลขมั่วๆเลยนะสีแดงเบอร์063อะไรสักอย่างซัมติงผมมั่วตัวเลขเอาคุณส่งให้เขาได้นะใช่อะไรประมาณนั้นว่าเจ้าแดงเนี่ย063ปุ๊บแล้วเดี๋ยวให้เขาไปหาถ้าเขาทำได้เขาจะทำให้แล้วเขาจะผสมมาให้คุณใช่เพราะมันเป็นสีคัสตอมไงฮะคือมันจะไม่เหมือนมันจะไม่มีสีแบบ
อย่างรุ่นรอเนี่ยมันจะมีสีเบจของมันอยู่แล้วคือสีก็มีขาวดำลายแหลกแดงมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนี่คุณเช็คในเว็บเอาได้แต่อย่างตัวคัสตอมอย่างเงี้ยสมมุติเรามีไอเดียอะไรแปลกๆเราอยากได้อินเลย์แปลกๆปริ้นแปลกๆสีแปลกๆไอเดียแปลกๆใส่เขาได้เลยถ้าเขาทำได้เขาจะทำถ้ามันไม่เกินความสามารถของเขาแต่ผมว่าความสามารถเขาสูงมากความสามารถทีมทำสีที่ดีทีมทำสีที่นี่เก่งมากแล้วแบบโอ้โหสีแม่งสดมากตัว060ที่ยืมมานี่ค่อนข้างเป็นตัวที่ก็ใช้งานมานานแล้วนะใช่สียังเนียบอยู่เลยสีก็ยังเนียบอยู่เพราะปกติถ้าเห็นยังแบบถ้าเป็นสีแบบพวกโพลียูรีเทนธรรมดาโดนแดดเรียนนานๆก็มีโดนเหงื่อนานๆก็มีหมองบ้างมีหมองสักหน่อยมาต่อกันที่เรื่องวิธีการทำวิธีการทำใช่วิธีการทำเนี่ยต้องบอกว่าบางทีพอคนได้ยินไปเนี่ยมันเป็นแอเรียมเป็นเรซินถ้าจะคิดว่ามันคือการแบบเหมือนเป็นเรซินเหมือนพวกอีพ็อกซี่เนี่ยอันนี้ไม่ใช่ทำเบ้าหลอมใช่อีพ็อกซี่คือทำเบ้าหลอมแล้วก็เอาอีพ็อกซี่มาเป็นน้ำเหลวๆไงฮะใสๆฉีดมันเข้าไปแล้วหล่อรูปจบอันนี้ไม่ใช่ครับอันเนี้ยวิธีการทำของเขาจะเริ่มจากทำเอ็กโซสเกลตันหรือโครงแข็งขึ้นมาก่อนซึ่งก็คือด้านนอกเป็นเอาเตอร์เชลอย่างเงี้ยอันเอาเตอร์เชลเป็นเอาเตอร์เชลใช่สาเหตุต้องทำเอาเตอร์เชลเพราะว่าเอาเตอร์เชลเนี่ยเขาสามารถเอามาทำแซนดิ้งอะไรพวกนี้ได้ฮะเป็นรูปเป็นร่างอย่างเงี้ยเอามาขัดทำนู่นทำนี่ทำสีเผื่อบางคนชอบกลอสบางคนชอบซาตินใช่แล้วพอเขาทำเอาเตอร์เชลออกมาเอาเตอร์เชลมันจะทำมาจากglass fiber glass ใช่ fiber glass กับคาร์บอนไฟเบอร์ทำเอาเตอร์เชลเสร็จใช่ไหมเขาก็ทิ้งไว้พอเอาเตอร์เชลมันหล่อขึ้นรูปได้เนี่ยเขาก็ฉีดตัวแอเรียมเข้าไปข้างในคือตอนแรกมันทำมาเป็นโครงก่อนข้างในโบแล้วเขาค่อยฉีดเข้าไปก็คือขึ้นโครงด้วยตัวไฟเบอร์การ์ดแล้วก็ฉีดแอเรียมเข้าไปใช่เพื่อความทนทานและการทำสีที่ง่ายขึ้นถูกแล้วไฟเบอร์การ์ดเลยเนี่ยมันเอามาขัดให้มันเป็นรูปคือไฟเบอร์การ์ดแต่ตอนแรกทำใช่ไหมฮะมันรู้สึกมันจะเป็นของเหลวผมเคยดูในคลิปพอของเหลวพอเขาเอามาหล่อให้มันขึ้นรูปปุ๊บเนี่ยมันก็อาจจะมีแบบแง่งมั่งอะไรบ้างใช่ไหมเขาก็แซนดิ้งออกใช้การขัดด้วยกระดาษทรายไปออกให้มันเนียนใช่จนมันได้รูปนี้ใช่ฟิงเกอร์บอร์ดฟิงเกอร์บอร์ดต่อไปเนี่ยที่ผมพูดเลยแล้วไม่รอไปพูดตรงสเปคเนี่ยก็เพราะว่าฟิงเกอร์บอร์ดเนี่ยเดี๋ยวนี้ Aristidi ไม่ได้ใช้ไม้แสดงว่ารุ่นก่อนหน้านี้ใช้ไม้เขาเริ่มปี 2007 ใช่ไหมน่าจะราวๆนั้นน่ะช่วงนั้นเขาเริ่มใช้ไม้ก่อนแล้วตอนนี้คือใช้อะไรอยู่ Rich Light ก็เหมือนตัว GOC ที่เราเคยรีวิวไปไหมคล้ายครับ Rich Light ก็เป็น Sustain Resource เหมือนกันถ้าอยากรู้ว่าเฟรนบอร์ด GOC ให้อะไรเดี๋ยวให้ไปดูในลิงก์ GOC ครับเดี๋ยวจะมีลิงก์โผล่มาคือ GOC เนี่ยมันจะเป็นไม้แข็งไม้อ่อนใช่ไหมไม้อ่อนเอามาฉีดให้มันแข็งเอามาทำโปรเซสใช่อันเนี้ยมันจะเป็นเรซินผสมกับกระดาษรีไซเคิลซึ่งคุณภาพของเสียงที่ได้เนี่ยมันจะอารมณ์ประมาณว่ามันจะมี bottom end ของ Ebony แล้วก็มีความ snappy ของ Maple ติดอยู่คือแบบ best of both worlds เลยประมาณนี้แล้วfeeling การเล่นก็ดีครับดีกว่าไม้อีกวะอันนี้ต้องลองอันนี้ต้องลองกันดูตามบุคคลถ้าแบบผมเนี้ยต้องยอมรับส่วนตัวเป็นคนติดใช้พวกไม้พวก texture ไม้สักใช่บางคนขาดไม่ได้ไง texture ไม้ก็มันจะมีความสากความฝืดของมันอยู่บางคนแบบพอไม่ใช่ texture ไม้แบบสไลด์สายเลยมันลื่นไปใช่หรือว่าบางทีแบบดันสายดันไม่ได้รู้สึกมันลื่นเกินทีนี้ทุกคนก็จะมีคำถามว่าแอเรียมเนี่ยมันจะดีเท่าไม้ไหมเดี๋ยววันนี้มาดูกันที่ใช่แต่ผมจะลองแต่ผมจะคอร์สเป็นอะคูสติกให้ฟังก่อนนะครับของตัวนู้นเป็นอย่างนั้นใช่ไหมคือมันเสียงไม่เหมือนไม้นะแต่มันมีความเรโซแนนซ์ใช่อะไรของมันอยู่ซึ่งมันก็ดีอันนี้มันแบบมันจะพลาสติกไหมมันจะเป็นพลาสติกแผ่นใหญ่ๆตันๆไหมก็ไม่ใช่มันจะเป็นแผ่นไม้เลยก็ไม่ใช่เป็นความแปลกๆอยู่ขนาดตอนเลสเนตตอนเล่นสายเปล่าคือมันสั่นเหมือนไม้นะแต่ฟีลลิ่งความสั่นมันอ่ะก็ไม่เหมือนกันอันนี้แนะนำว่าให้ไปลองกันเองครับมาต่อด้วยสเปคกันเลยแล้วกันเดี๋ยวเริ่มต้นที่060ก่อนแล้วกันตั้งแต่หัวลงท้ายแล้วกันเทสต็อกเป็นฮิปช็อตล็อกกิ้งจูเนอร์เนกเป็นฮิปช็อตแบบล็อกหลังแบบแล้วเฟืองเปลือยด้วยใช่อะไรสีดำทั้งตัวเรเดียสฟิงเกอร์บอร์ดเรเดียส12-16คอมเพลครับคอมเพลใช่โคตรโมเดิร์นคอมเพลคือ
คอมเพลคือเหมือนนะว่าทำเรเดียนให้มัน มันจะไล่ไปเรื่อยใช่ไหมจาก ไล่ 16ใช่ ไล่จากต้นคอ12ปลายเป็น16ใช่กี เฟร ตา ด ร์โมเดิร์นเดี๋ยวนี้เป็นกันเยอะนะ ใช่ครับเฟรดเป็นเจสกา สแตนเลส สแตนเลสถูกต้อง ทนทานตามสไตล์โม อิ เดิ น ร์น เลย์สีม่วงอันนี้เขาสั่งเห็นไหมมันสั่งคัสตอมสีได้เอาอินเลย์เปลี่ยนสีไหมเอาคนละสีไหมติด LED ไหมทำได้หมด ติด LED ไหมสะท้อนแสงไหมหรือว่าจะเอาวินเทจเป็นหอยเชลล์หรือหอยอะไรก็ตามก็ได้ ใช่ครับ ได้ หรือว่าคุณจะวาดภาพอะไรก็ได้เลยคุณอยากได้แบบเดสตาร์ยิงแสง อันนี้เป็นโลกอะไรก็ทำได้คุณจะชอบเล่นแพ็กแมนเอาล็อกแมนติดล็อกแมนซีโร่บอสด่าน1บอสแมงมุม X4 อะไรก็ทำได้หมด เอาซิกมาเอาไว้ติดเอาไว้เกือบถึงปิกอัพก็ทำได้ ทำไมพวกกูวีฟเป็นจังเลยวะ กูเล่นวันหนึ่งนอกเหนือจากการเล่นกีตาร์ทำคอนเทนต์เนี่ยกูเล่นแต่เกม ต่อไซด์ดอทเป็น อันนี้เขาสั่งมาเป็นลูมินเล แต่ว่าคุณจะสั่งเป็น LED สั่งเป็นแบบธรรมดาได้หมดดอทธรรมดาก็ได้หมด ใช่ บอดี้เป็นแอเรียมใช่เฟดบอร์ดนี่เป็นริชไลท์เหมือนกันแต่เป็นสีขาวบอดี้กับคอเป็นแอเรียมอย่างที่บอกไปแล้วเป็นชิ้นเดียวครับไม่ต้องพูดถึงเรื่องสเปคจอยคอเพราะว่าทั้งหมดเนี่ยมันหล่อขึ้นมาเป็นชิ้นเดียวต่อก็คือปิกอัพเป็นแบรนด์นักเคิลอย่างที่บอกไปเมื่อต้นคลิปเมื่อกี้เป็นแบรนด์นักเคิลรุ่นที่แบรนด์นักเคิลเขาทำให้ Aristide ก็คือทำให้วัสดุแอเรียมแล้วก็แบบกีตาร์ของ Aristide โดยเฉพาะฉะนั้นอยากรู้ว่ามันแมทชิ่งกันยังไงก็เดี๋ยวเราลองฟังกันดูใช่เดี๋ยวลองฟังเสียงดูแล้วบริดจ์สวิช5 ทางก่อนบริดจ์เป็นฮิปช็อตรุ่นคันโยกฮิปช็อตคันโยกแล้วก็อิเล็กทรอนิกเป็นสวิตช์5 ทางใช่ครับเรารู้ตอนนี้ผมรู้แค่ว่าเนี่ยเป็นบริดจ์เนี่ยเป็นเน็กแต่3 อันที่เหลือยังไม่รู้เดี๋ยวเราลองเปิดมาแกะก็ได้แกะวงจรเพราะเราอยากรู้เหมือนกันว่าทำไมฝาครอบมันใหญ่จังฝาครอบมันใหญ่จังแล้วข้อ2ที่เราอยากรู้คือเซเลคเตอร์5 ทางมันทำอะไรได้บ้างใช่แล้วก็มาต่อที่ตัวหัวตัด H06 สเปคว่าด้วยอย่างไรบ้าง H06 ตัวนี้เป็น Raw Series นะครับต้องบอกก่อนว่า Raw Series กับตัว Standard มันต่างกันยังไงก็คือ Standard เนี่ยเขาหล่อขึ้นมาเป็น Aerium ธรรมดาตอนแรกมันไม่ใช่ Aerium เป็น Shell ของมันก็เป็นสีขาวใช่ไหมแล้วเขาก็มาพ่นสีแต่ตัวเนี้ยตอนหล่อขึ้นมาตั้งแต่แรกเนี่ยเขาจะเอาสีไปผสมกับสารที่เขาหล่อขึ้นมาเลยก็คือเป็นสีม่วงตั้งแต่แรกเลยก็จะได้ texture อีกแบบหนึ่งอันนี้มันจะออกเป็นสักๆเส้นๆใช่เพราะว่ามันเป็น raw คือมันไม่มี finish สีเขาแค่พ่นไทเทเนียมโค้ดแล้วก็คือ sanding เสร็จพ่นไทเทเนียมโค้ดแล้วก็ส่งเลยราคาจะถูกกว่าหน่อยนึงแต่อันนี้ตัว finish จะออกสักๆเส้นๆอันนั้นจะแบบเรียบๆเนียนๆอันนี้เป็นสัมผัสของเคลือบไหมฮะแต่อันนี้เป็นสัมผัสของ material ที่เขามาทำก็คือไอ้เจ้า Aeriumหรือไอ outer shell ไอ shell ที่เขาใช้เป็นไฟเบอร์การ์ดอะไรของเขาเนี่ยจับโคตรมันมือบางทีถ้าจะเทียบอะไรที่มันใกล้เคียงกับกีตาร์ไม้สุดก็ซาตินมันก็ไม่ซาตินขนาดนั้นเพราะใช่แต่มันไม่ใช่ซาตินแต่ว่าเพราะซาตินเหมือนว่ามันโดนขัดกระดาษทรายมาแล้วมันจะเป็นความเป็นทรายเป็นเม็ดสมมุติคุณต้องหาคำหนึ่งเพื่อขายครับว่าแบบใกล้เคียงที่สุดแต่อันเนี้ยมันจะสากเหมือนเป็นแบบเส้นเรียงกันอะไรประมาณนั้นเนี่ยเราให้พี่ดอยจับดูว่ารู้สึกยังไงใช่ไหมมันจะสากแบบเป็นแบบเส้นเรียงกันใช่มันเป็นเส้นเรียงกันเพราะว่าเขาแซนดิ้งมาไงเห็นป่ะมันเป็นรอยแบบเป็นรอยขัดลงไม่รู้ว่าเขาขัดลงหรือยังก็แต่สัมผัสหลักๆมันก็คือเหมือนเป็นเส้นซอยแนวดิ่งสัมผัสดีอ่ะคือรอจริงๆคือจับได้ทั้งวันอ่ะฟีลลิ่งนี้จับได้ทั้งวันอุ้ยคือรู้สึกฟินมากอ่ะหัวจรดเท้าเหมือนเดิมlocking กับบริดจ์ดีกว่ามันมาเป็นเซต locking กับบริดจ์เป็นของแฮนตัก HANTUG เป็นของตุรกีใช่แบรนด์นี้ขึ้นชื่อในการใช้พวกเอา aircraft grade อลูมิเนียมมาทำพูดง่ายๆคือมันจะเบาใช่เพราะว่าตัวนี้จะเบาเพราะตัวนี้ที่ผมลองยกแกว่งไปแกว่งมาเนี่ยโคตรเบาเลยตัวนี้น้ำหนักจะไล่ๆกับ Standard 7 สายซึ่งถ้า Standard 7 สายก็จะ 2.3 โลครับเท่ากันเฟดเป็นสแตนเลสแน่นอนเฟดเหมือนเดิมใช่อันนี้เป็น Rich Light สีดำเป็น Rich Light ก็ต่างแค่สีแต่ฟิลลิ่งนี่ลองไล่เดิมครับลองรูดดูคือเหมือนเดิมใช่ต่างกันแค่สีไม่มีอะไรไซด์ดอทเป็นเรืองแสงเหมือนกันใช่ไหมคุณดูแล้วโอเคผมดูแล้วอินเลย์เป็นสีม่วงครับเป็น matching body เป็น matching body สีไลแลกคือม่วงไงม่วงอย่างเงี้ยก็ม่วงอ่อนแล้วกันนะเอางี้แล้วกันไม่รู้ม่วงผสมขาวเทาม่วงขาวเทาแล้วก็อะไร
ตรงนี้เป็นของ Hip Shot ผม ใช่ รู้ผมใช้อยู่ใน GOC Pick Up เป็น Lundgren M6 M6 แบรนด์ Swedish แซนสวีดิชซึ่งจริงๆ ตอนอันบ็อกมาเราลืม อันบ็อกนี่ ปกติเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะว่าแบรนด์คัสตอมช็อปจะให้กล่องปิกอัพ กล่อง มา pick แถ up มาแถมให้หรือเปล่า ตอนแรกผมแกะออกมาเห็นกล่องเนี่ยคิดว่าอะไรรู้ไหมมึงให้กูมาติดเองเหรอ ก็เลยแบบ อ๋อเขาติดมาให้แล้วแต่ให้กล่องมาไม่อันนี้คือไม่รู้ว่าอาจจะเพราะเรื่องของการรับประกันหรือเปล่าว่าแบบ เอาเหมือนนี่ไง ต้อง เหมือน แยก เนี่ยคุณเคยแบบไปประกอบคอมไหม แล้ว ประกอบคอมแล้ว อะไรเสียต้อง ประกอบเสร็จช่างประกอบคอมเขาจะแบบโยนกล่องการ์ดจอกล่อง แล้ว กล่องอะไรพวกนี้มาให้เราหมดเลย แล้วแบบเวลาอะไรเสียก็ถอด ก็ถอดออกมากันแล้วก็จับ หรือ คู่ เปล่า จั ไม่ บ รู้ คู่กับกล่องนั้นนะแล้วก็ไปเคลมประกัน ซึ่งเราเองก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า อันนี้ต้องถามทางตัวแทนจำหน่ายดู ก็ต้องถามทางลุงเกมดูว่ากล่องไปเคลมประกันได้หรือเปล่าหรืออะไรแต่ให้กล่องมาก็ดีครับจะได้รู้ว่าแบบ กล่องแม่งไม่มี เราเสียตังค์กับอะไรไปบ้าง กล่องแม่งไม่มีอะไรเลย ซึ่งปิกอัพของลุนเกรนเป็นปิกอัพของประเทศอะไรนะ สวีเดน สวีเดนใช่ไหม อันนี้สวิตช์3 ทางปกตินะครับโอ้ยสติลสวิตช์ดี สวิตช์เบาและเงียบ ใช่ครับ และอันนี้ที่ผมรู้สึกตะกิดตะขวงใจเหมือนเอากระดาษ A4 ไปซีล็อกแล้วตัดเอา อันนี้คืออะไรวิธีการติด ใช่เป็นวิธีการตัดปิกอัพ ตัดคอยปิกอัพ แต่ถามว่ามันสำคัญไหมไม่เพราะมันติดมาแล้ว เพราะมันติดมาแล้ว เพราะมันติดมาแล้ว เผื่อพังไงไม่คือปกติเขาซื้อไปติดเองกันเองไงก็ต้องมีกระดาษ instruction หน่อย โอเคไปวันนี้เราก็สำหรับสเปกกิต้า สเปกกีตาร์ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าเป็น raw series เนี่ยจะเริ่มที่ 110,000 แต่ถ้าเป็นรุ่นทำสีเนี่ยจะเริ่มที่ 125,000 แต่ว่ารุ่นทำสีเนี่ยอยากได้สีอะไรเพิ่มก็บวกไปสีละ อยาก 3,000 ทำออปชั่นอะไร ทำออ ก็ ปชั่นอะไรก็บวกไปเรื่อยๆอ่ะ ปิกอัพเปลี่ยนเป็นอะไรก็จ่ายตามนั้น ใช่ถ้าผมจำไม่ผิดนะสีละ 3,000 โหดมาก ไม่ แต่เอาในเรื่องสีก็ไม่โหดเท่าไหร่ แต่ว่าในออปชั่นอื่นๆเนี่ยที่จ่ายอ่ะคือว่าราคาก็เอาเรื่องอยู่ แต่ว่าที่เราเปลี่ยนไปมันก็คือของดีๆทั้งนั้นนะเนาะก็ต้องคุ้มค่าในการลงทุนแหละ อยากได้เฟดอะไรเพิ่มเติมเนี่ยเขาบอกมาคร่าวๆเพิ่มตัวสัญลักษณ์ LCD ที่เฟด9,000 ฮะแบบเนี้ยใส่อันเนี้ย 9,000 หรอ เหรอ เขาเขียนราคาให้ผมผิดปะเนี่ย 9,000 ตั้งสีอินเลย์ 3,000 ถ้าติดอันนี้ 9,000ผมว่าอันนี้เกินไปถ้ามันแค่900โอเคนะ ดอทสีสมมุติอยากได้สีดอทต่างกันก็นับไปสีละ 3,000 อ้าว โอเค ผมบอกแล้วไงครับ มันคือซุปเปอร์คาร์ในคราบของกีตาร์ลืมบอกไปสเกลเลี้ยงตัวนี้ เป็นแฟนเฟส 25ใช่เป็นแฟนเฟส25ด้านนี้ด้านนี้เป็น 26.1 25 นิ้วกับ 26.1 เดี๋ยวเราจะไปแกะข้างหลังดูกัน ใช่ ดี แกะ กว่า ข้างหลังดูตัวนี้กันว่ามีอะไรบ้างแล้วเราจะได้รู้แล้วเราจะได้ไขปริศนาตัวนั้นด้วยว่าเซกเตอร์5 ตังค์มันทำอะไรกันได้ไป ครับเราก็ได้ทำการเปิดออกมาตอนนี้เราก็ดูโคสอัพพอร์ตเนี่ยเป็นของ MEC คือเป็นแบบ PCB พอร์ตเลยหรูหราสุดสวิตช์5 ทาง ทุกอย่างคือ สวิตช์5 ทางด้วย ไวริ่งดีหมดเลยว่ะ ไวริ่งการเก็บสายนี่คือแบบเก็บสายเนียบมาก เขาบอกว่าเขาภูมิใจเรื่องการเก็บสายของเขามากเลยนะเฮียพาสคาลเนี่ยเจ้าของแบรนด์แล้วก็เรื่องของสวิตช์5 ทางตะกี้นี้ผมลองแล้วเป็นไงปัดแล้วผมบอกเลยว่าสมูทมาก ฟิลของโวลูมพอร์ตโอ้โหมันไหลลื่นมันน้ำเลย อันนี้คือไม่ได้พูดอวยเกินจริงไปลองหมุนเองแล้วคุณจะรู้เลยว่ามันไหลลื่นจริงๆแล้วก็ตัวเซเลกเตอร์5 ต่างผมชอบมากด้วยการที่ผมเป็นคนที่มือแบบเวลาจะปัดเนี่ยคือปัดไวปัดแรงคือตัวเซเลกเตอร์เวลาปัดเนี่ยเวลาปัดร้อนเล่นอ่ะคือเวลามันอยู่แก๊กใดแก๊กหนึ่งอ่ะมันแข็งมากเลยนะแต่ขนาดเดียวกันถ้าเกิดคุณอยากจะย้ายแก๊กคุณออกแรงกันนิดเดียวปุ๊บจบฉะนั้นเวลาเล่นถ้าเกิดคุณคิดว่าถ้ามือคนโดนนิดหน่อยแก๊กอ่ะจะไม่เปลี่ยนแต่ขนาดเดียวกันถ้าเกิดคุณอยากจะตกเมื่อไหร่อ่ะมันไหลปื๊ดเลยส่วนตัวผมคิดว่ามันแก๊กมันหนักไปหน่อยใช่มันคือมันส่วนตัวใช่คือมันค่อนข้างหนักแต่ว่าในแง่ของการใช้งานอ่ะมันดีมากๆเลยนะอันนี้ผมคิดว่ามันจะมีความรู้สึกแบบเป็นบัมน้อยไปหน่อยผมชอบให้มันบัมแบบแข็งๆเลยคือแบบแก๊กอย่างเงี้ยปักอย่างงี้ใช่แต่ผมชอบแบบนี้ชอบนี้ใช่ไหมลื่นดีมากเลยโอ้ใช้แล้วแบบอันนี้มันจะสำหรับผมจะแบบรู้สึกแบบลื่นไปหน่อย
คือรู้สึกได้เลยอะเวลาใช้อะของแม่งแพงแน่นอน แต่แค่นี้ก็รู้แล้ว แค่พวกพอร์ตสวิตช์อะไรพวกนี้คือรู้สึกว่าโคตรแพงแล้วอะ ใช่ ส่วนของตัวนี้ตัวนี้ตัวบล็อกคันโยก แต่บอลคันโยกจะมีเทมเซตเตอร์ติดมา เอาไว้ล็อกคันโยกก็ได้หรือคุณจะปล่อย จะล็อก ฟรี คันโยก เรื่องข ก็ อง ได้ คุณ หรือว่าปล่อยฟรีก็ได้ เพราะว่าแต่ละคนเล่นไม่เหมือนกั เมื่อกี้ลืมพูดไปหน่อยหนึ่งหันกลับหนะฮะ อันนี้สังเกตบริดจ์นะฮะ ปกติเนี่ยถ้าบริดจ์คันโยกที่เป็นแบบหัวตัดเนี่ยเราจะเห็นมันเป็นตั้งแบบตั้งเป็นบริดจ์ธรรมดา แต่ตัวเนี้ยตั้งเป็นเฉียง แนวเฉียงใช่ ปิกอัพก็เฉียงหน้าแต่พอเฉียงพอบิดเราก็ทำให้มันเฉียงทั้งเพราะแฟนเฟดด้วยมันก็เลยเฉียงไปทั้งหมดเลย ใช่คือปกติเนี่ยถ้าเราเห็นแฟนเฟดเราจะไม่เห็นบิดเทมโมโลจะเห็นเป็นฟิกบิดถ้าเป็นเฉียงนะ มาโอเคเดี๋ยว เรามาลองเสียง ไปลองเสียงกันดีกว่าเนาะ เริ่มจากที่ตัว 060 060 แล้วเดี๋ยวเขามา raw head โอเคเซตอัพวันนี้ก็จะเหมือนเดิมเหมือนที่เราใช้กันประจำก็จะเป็น Act FX2 Clean ใช้เป็น Fender Twin Turbo Twin Reverb ไอ้นี่ก็จะไปลดอยู่นั่นแหละ ก็จะเป็น Fender Twin Reverb ส่วนเสียงแตกก็จะใช้เป็น EVH Rational ใช่ครับตามนั้นเลยตามเดิมที่เราใช้กันเป็นประจำอันนี้ไม่ต้องปิดฝามั้งปิดดีกว่าเพราะของคนอื่นโอเคเดี๋ยวเราไปลองฟังเสียงกันดีกว่าเนาะง่ายๆคือถ้าเราได้กีตาร์ Hollow Body กิฟสัน Hollow Body มากูก็จะเล่นมึงกับแคปมาแชล
เดี๋ยวกลับไปที่เดิม กลับไปที่คลีนเดี๋ยวเราจะลอง มา โทนเรนจ์
เสียงเป็นไงบ้างครับ ผมว่าผมควรเอาในมุมคนเล่นก่อน ชอบไม่ชอบอะไรยังไง ผมว่าอย่างหนึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าหลังจากที่เล่น2ตัวปิกอัพต่างสไตล์กันคือก็สไตล์โมเดิร์นเหมือนกันแต่ว่าจูนมาต่างกันเนี่ยผมว่าคือผมเคยไปอ่านรีวิวบางเจ้าเขาบอกว่าอะไรนะไม่ใช่ไม้เล่นหินไม่ได้ไอเรื่องของไอวัสดุอาเรียมเนี่ยมันก็มีมวลในเรโซแนนซ์ของมันอยู่แน่นอนซึ่งคลีนมันก็เล่นได้คือที่เราเล่นกันเนี่ยเราคิดว่าเล่นได้และดีด้วยใช่ผมว่าปิกอัพตัวนี้มีลักษณะพิเศษตรงที่ว่าปกติเนี่ยเขาเรียกว่ายังไงถ้าเราเจอซาวที่มันวอร์มเฮดมันจะไม่กลมแต่ตัวนี้มันพิเศษหน่อยหนึ่งตรงที่ว่าเฮดมันกลมกับด้วยซาวที่มันยังมีน้ำหนักความวอร์มอยู่ปกติถ้าเราเจออะไรที่มันเฮดกลมมันจะแบบเสียงจะเอาsnappy ทแวงอะไรประมาณนี้ใช่ไหมเฮดม้วนไม่ใช่กลมแต่ตัวนี้มันมีทั้งความวอร์มเว้ยและความตรงนั้นอยู่ snappy อยู่เหมือนกับคุณได้อะไรที่มันเป็น full range มาเต็มซึ่งไอ้นี่แม่งเป็นอะไรที่โคตรเป็นข้อดีเลยใช่ซึ่งนี้ครับการบิวกีตาร์ตัวนี้ต้องบอกว่าผมไม่รู้ว่าเป็นปิกอัพชุดนี้หรือว่าเป็นปิกอัพและแอเรียมเพราะว่าอย่างหนึ่งคือตัวนี้มันทำคัสตอมมันเขาจูนพิเศษสำหรับแบรนด์โดยเฉพาะใช่ไหมเราไม่รู้สเปคข้างในใช่ว่าเป็นอาริโก้เป็นอะไรเป็นอาริโก้เป็นอะไรค่า DC เท่าไหร่สายอะไรเราไม่รู้เลยใช่คือเราจะมองกีตาร์เนี่ยว่ามันเป็นแบบสมมุติเทียบกีตาร์กับอาหารเราจะมองว่าคุณเห็นบะหมี่คุณจะมองว่านั่นคือบะหมี่น้ำซุปลูกชิ้นผักหรือคุณจะมองว่านั่นคือบะหมี่เหลืองการดีไซน์กีตาร์ตัวเนี้ยมันเป็นอย่างที่2คือเขามองว่าอาหารน่ะเรียกเป็นชื่ออาหารคือบะหมี่เหลืองไม่ได้เรียกเป็นส่วนประกอบของมันใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยการดีไซน์ของมันเนี่ยเหมือนกับมันคำนวณค่าชั่วใช่ทุกอย่างมาให้มันลงตัวเป๊ะเพราะฉะนั้นการที่ผมบอกว่ามันไม่ใช่ไม้มันเล่นเสียงคีย์ไม่ได้มันไม่ใช่มันอาจจะเป็นแค่ว่าคือเขาดีไซน์มาเพื่อให้มันเหมาะกับการเล่นสไตล์แบบนี้ใช่ไหมอย่างที่เราเคยบอกไปในคลิปเก่าๆว่าดนตรีของโมเดิร์นกับดนตรีของยุคเก่าการจูนซาวด์มามันไม่เหมือนกันแล้วแน่นอนอย่างคลิปตอนที่เราสอนเรื่องความเงียบเราก็บอกว่าความเงียบสมัยก่อนกับสมัยใหม่เงียบไม่เหมือนกันการจูนปิกอัพสมัยก่อนกับสมัยใหม่ไม่เหมือนกันมาร์เก็ตติ้งก็ไม่เหมือนกันแน่นอนคลีนในสไตล์โมเดิร์นเนี่ยเขาเล่นกันแบบนี้คือเขาใส่แอมเบียนเขาเล่นให้มันเป็นซาวด์แอมเบียนสไตล์เล่นแบบเน้นแบบเม็ดแน่น
แล้วก็อัดดีเลย์เข้าไปใช่ให้มันมีความเป็นแอมเบียน ใช่ มากขึ้นคือผมว่าคนที่คอมเมนต์ว่ามันไม่ใช่ไม้แล้วมันเล่นไม่ได้เนี่ยคุณกำลังสับสนในจุดประสงค์ของมันอยู่หรือเปล่าหรือเอาจริงๆคือต้องลองเปิดใจและมองดนตรีภาพรวมแล้วก็ต้องแบบวางทัศนคติตัวเองที่แบบตัวเองมีไมซ์เซตหนึ่งวางทิ้งไว้ก่อนแล้วลองเล่นด้วยหัวแบงค์ไปเลยว่าเป็นยังไงคือส่วนตัวผมบอกเลยว่าผมเป็นคนที่ไม่ใช้ปิกอัพไฮเกนผมเป็นคนที่ไม่ชอบปิกอัพไฮเกนตรงที่ว่าผมมาเล่นดนตรีในยุคที่ว่ามันเป็นแบบยุคคาบรอยต่อระหว่างวินเทจกับไฮเกนไงแต่เราอะเล่นจับพวกเลสพอจับพวกสแตรทที่เป็นทรดิชันแนลมาก่อนซาวที่มันเหมาะกับมือเราเนี่ยมันก็จะเป็นซาวแบบมีเดียมเอาพุตไม่เกินนี้แต่ถ้าเป็นไฮเอาพุตมันจะรู้สึกว่าแบบเราจะเริ่มรู้สึกมันควบคุมยากอันนี้คือความเห็นส่วนตัวของผมเพราะว่าปิกอัพไฮเกนมันมีความแบบมันทุกอย่างมันมาฟูลเรนจ์มันมีความโวยวายความฟูลเรนจ์มันจะมาแบบอะไรของมันจะมามันจะรู้สึกว่ามันมาเต็มเกินไปใช่มันเขาจ้างมาเผื่อด้วยอย่างเช่นแบบดนตรีสมัยนี้แม่งดรอป B ดรอป A ดรอป C ดรอป E มันเป็นเรื่องธรรมชาติเพราะฉะนั้นยิ่งต้องทำปิกอัพให้มันรีสปอนส์กับย่านเบสให้ได้กว้างแต่ในสมัยก่อนเนี่ยเล่นแม่งก็ E flat ใช่ไหม E flat สแตนดาร์ดมันก็รีสปอนส์กันอยู่ประมาณนี้ใช่ประมาณนั้นใช่ถ้าถามโดยความเห็นส่วนตัวของผมเลยนะมันเป็นปิกอัพชุดที่ถูกออกแบบมาให้เล่นได้รอดทุกสถานการณ์คลีนคุณอยากจะเนี้ยบคุณอยากจะสุภาพคุณก็ทำได้แต่ขณะเดียวกันคุณอยากจะดุแบบโคตรโหดโคตรเมทัลปิกอัพมันไปสุดทางไปถึงจริงๆไปถึงจริงๆแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องแลกมาคือมันคาแรคเตอร์มันไม่ได้จัดจ้านขนาดนั้นครับแต่ว่ามันได้ความโอเวอร์ออลมากๆเข้ามาแทนเป็นอะไรที่ส่วนตัวผมนะผมว่ามันเป็นอะไรที่ยอมแลกกันได้ผมก็ว่าประมาณนี้แหละสำหรับตัวนี้เพราะว่าส่วนหนึ่งเพราะเป็นปิกอัพที่มันจูนมาเป็นเพื่อสำหรับแบรนด์นี้โดยวัสดุนี้แบรนด์ของมันโดยเฉพาะแต่ขนาดเดียวกันสำหรับตัวนี้ผมว่าคาแรคเตอร์ของมันเนี่ยมันสร้างมาเขาเรียกว่าอะไรอะเฉพาะสายมากกว่าตัวนี้ที่เป็นโอเวอร์ออลตัวนี้คือต้องบอกว่าตอนแรกที่เห็นชื่อแบรนด์กับถิ่นกำเนิดเขาอะสวีเดนยี่ห้อลุนเกรนใช่พอพูดถึงยี่ห้อลุนเกรนผมนึกถึงดาราคนหนึ่งชื่ออะไรนะดอล์ฟลุนเกรนที่ชอบเล่นหนังแอคชั่นน่ะซึ่งหน้าตาเขาจะดูแบบดุเวลาเล่นบทชอบเล่นบทเป็นถ้าไม่ใช่ตัวร้ายก็ต้องเป็นแบบพระเอกสายโหดอะแค่เห็นชื่อแบรนด์จะนึกหน้าของคนนั้นแล้วผมก็จะนึกว่าสาวแม่งต้องโคตรดุแน่นอน แล้วแม่งก็ดุอย่างนั้นจริงๆต้องบอกว่าลุนเกรนเท่าที่ผมลองเมื่อกี้ผมรู้สึกว่าปิกอัพมันจะมีสไตล์แบบการสกูปมิดแต่เป็นแบบไม่ใช่แบบสกูปจนหายไปนะมันจะสกูปแบบชิคคูลๆอ่ะมันก็เป็นซาวแบบโมเดิร์นเมทัลไงใช่เป็นโมเดิร์นเมทัลมีความสกูปมิดแล้วมันก็จะแบบมีความเป็นก้อนๆใหญ่ๆตุ้มๆใช่แต่ขณะเดียวกันเวลาเล่นแก๊กในเสียงคลีนอ่ะเฮ้ยมันรอดว่ะเพราะว่ามันแบบเพราะในความใหญ่ของมันมีความเนียบของมันอยู่ถ้าเจอแบบไฮปกติปิกอัพไฮเกนหนักๆถ้าเกิดถ้ามันไม่ค่อยเนียบมันเล่นคลีนแล้วมันจะแบบอะไรวะเนี่ยมันจะออกบางตัวก็จะแข็งใสบางตัวก็จะพร่าใช่ถ้าไม่แข็งก็พร่าไปเลยอย่างที่พี่ดอยบอกแต่ตัวนี้มันเอาในแก๊กในการเล่นคลีนมันค่อนข้างจะเอาอยู่แต่มันก็ไม่ได้แบบแม่งดีขนาดนั้นแค่ใช้คำว่าเอาอยู่ก็พอแต่สำหรับเสียงแตกก็คือมันเกิดมาเพื่อสิ่งนี้สุดทางจริงมันเกิดมาเพื่อสิ่งนี้เทรนคือสุดทางคือแบบโอ้โหพอเล่นแตกโหทำไมแตกมันอร่อยจังวะด้วยการที่มันสกูปมิดการเลือกย่านไฮที่ดีกับย่านเบสที่ทำให้เรารู้สึกว่าเบสมันตุ้มนะแต่มันไม่ค่อยมีความอึดอัดความบ็อกซี่สักเท่าไหร่ถ้าใครต้องการปิกอัพสายเมทัลก็ถ้าคิดจะเปลี่ยนปิกอัพยี่ห้อลุนเกรนก็ถือว่าเป็นแบรนด์ที่น่าสนใจอีกแบรนด์หนึ่งผมขอพูดถึงโครงสร้างตัวนี้หน่อยสำคัญเพิ่งสังเกตครับมันมี2รูมันไม่ใช่รูนึงเป็น XLR หรือ left right เลยนะครับมันเป็นรูเดียวกันไม่เป็นรูคนละรูที่ทำหน้าที่เดียวกันก็คือเป็น input ใช่เป็นเอาพุทตาเอาพุทเหมือนกันคือมันอารมณ์ประมาณว่ารูล่างเนี่ยถ้าเราเล่นอย่างนี้ใช่ไหมเอาขาหนีบเนี่ยเห็นปะขามันจะไปบังรูข้างก็คือเสียบรูล่างแทนแต่ถ้าเราเล่นอย่างเงี้ยเราก็เสียบรูไหนก็ได้หรือว่ารูบนเนี่ยก็อารมณ์ประมาณแบบถ้าเรายืนเล่นแล้วใส่สายสะพายแล้วเราเป็นคนที่แบบชอบเอาสายสะพายไอ้สายกีตาร์เนี่ยคล้องสายสะพายเข้ามาแล้วเสียบใช้หัว L อะไรประมาณนี้ถ้าเล่นรูบนก็จะคล้องใช่เล่นรูบนก็เสียบง่ายคล่องตัวหรือว่าไปเสียบรูล่างก็ได้ถ้ามันเกะกะโครงสร้างอย่างหนึ่งที่ผมค่อนข้างจะไม่ชอบตัวนี้คือมันเป็นปัญหาเดียวกับสแตนเบิร์กที่ผมเคยพูดไปก็คือว่ามันตัดเว้าเร็วไป
แบบเว้าแบบค่อนข้างตื้นไปหน่ ไอ อย ตัวเนี้ยไม่เป็นไร ตัวเนี้ยดี ตัวนี้ดี แต่ตัวเนี้ยตัดเร็ว แล้วถ้าสำหรับคนที่มีมือเล็กเนี่ย เวลานั่งเล่นเห็นไหมฮะ พวกเฟดแหลมๆเนี่ยมันค่อนข้างอยู่ใกล้พุงมาก ใกล้ท้องมาก แล้วมันจะติด ใช่แล้วมันก็จะติดตัวเวลาเล่นเนี่ยมันติดมือแขนเนี่ยมันติดตัวเกินไปเห็นไหมฮะ ต้องบอกว่าถ้านิ้วไม่ยาวเนี่ยมันจะอาจจะมีปัญหา หมดสิทธิ์ หน่อย เลย ใช่ ถ้านิ้วสั้นกว่านี้ก็คนต้องแก้ปัญหาด้วยการเล่นท่านี้ แต่ถ้าเล่นท่านี้ไม่มีปัญหาเท่าไหร่ ใช่อ่า แต่ถ้าเล่นท่านี้ ติดแน่นอน มันจะติด อืม แล้วก็ตรงนี้สำหรับบางคนเนี่ยอาจจะรู้สึกแหลมไปหน่อยนึงเวลาพาดตัวนี้ไม่เป็นนะ ใช่แต่พอนึกออกอยู่ว่าทำไมมันแหล ใช่ ม แต่ตัวนี้มันเป็นเห็นไหม มัน มัน เห ค่ มื อน อน ข้างจะ ว่ามัน แหลม มันตัดมาบางกว่า ใช่ใช่ ตัวนี้จะหนากว่าหน่อย ว่ามีปัญหาเรื่องเว้าบนไปหน่อยสรุปแบบโอเวอร์ออว่าไงสำหรับแบรนด์ Aristidi คุ้มค่าไหมกับกีตาร์ตัวละ100,000 กว่าผมว่ากีตาร์100,000 กว่าเนี่ยครับคือสิ่งที่คุณสมควรจะได้การไวริ่งแบบนี้งานเนี้ยบขนาดนี้สำหรับเรื่อง innovative เรื่องว่าไม้ไม่ไม้เนี่ยโอเคแล้วแต่คนใช่ ผมว่าไม้ไม่ไม้แล้วแต่คน แต่ว่า ในเรื่องของงาน ในเรื่องของงานประกอบในเรื่องของงานแซนดิ้งในเรื่องของสีเนี่ยอันเนี้ยคือสิ่งที่แบบรู้สึกว่าแบบค่อนข้างจะ flawless เลยแหละแบบคืออะไรที่ตีเลยอะแค่มองงานก็นึกถึงหน้าคนขัดแซนดิ้งโอ้โหแม่งคุ้มค่า ถ้าถาม อะไรประมาณนี้ ถ้าถามในมุมผมเลยนะ คุ้ม แต่ว่าถ้าเราจะคัสตอมให้มันเป็นอะไรที่เป็นตัวเรามากๆอะคอสที่มันต้องจ่ายอะมันโหดไปหน่อย ใช่ผมว่า additional cost มันโหด additional cost มันโหดไปหน่อย แต่ว่าถ้ามองในแง่ของการทำ overall ทั้งตัว แค่สมมุติว่าเราเลือกบิดเลือกอิเล็กทรอนิกส์เลือกปิกอัพอะไรเงี้ยอะไรที่มันเดิมๆมาอะไรที่มันเดิมๆที่เราไม่ได้ทำอาร์ตอะไรมากมาย ราคามันโอเค แต่ว่าถ้าเราทำเริ่มเปลี่ยนสีอินเลย์ additional option เปลี่ยนสีทำสีแปลกๆหรือทำอินเลย์ไปแปลกๆติด LED อะไรเงี้ยผมจะเริ่มรู้สึกว่าคอสแม่งโหดจังวะใช่อย่างที่บอกไปเมื่อกี้เลยนะสมมุติเราเปลี่ยนสีเปลี่ยนสีอินเลย์มันจุดละ 3,000 ใช่ไหม ใช่สมมุติอยากได้12สีเป็นสีลุ้งอย่างเงี้ย3 คูณ 12บวกอีก 36,000 คือมันโหดไปหน่อย ใช่คือผมว่าแต่ก็อาจจะก็เข้าใจได้เพราะว่ามันเป็นค่าแรงของ European hand job แน่นอน ถ้าเกิดคุณคิดว่าการทำอาร์ตมากๆการตกแต่งอาร์ตของกีตาร์เนี่ยถ้ามันไม่ได้เหลือบากกว่าแรงเท่าไหร่ก็แล้วแต่ละกันแต่ก็ต้องอย่างหนึ่งที่ต้องยอมเขาก็คือว่าบางแบรนด์คัสตอมบางแบรนด์เราอยากได้อาร์ตมากๆเขาไม่ทำให้แน่นอนอยู่แล้วต้องถามพี่ดอยก่อนสรุปแล้วซื้อไม่ซื้อถ้าจะซื้อผมจะซื้อ raw ฟีลลิ่งมันดีผมว่าอย่างที่หนึ่งคือผมชอบฟีลลิ่งของ raw มากกว่าตัวที่เป็นทำสีคือฟีลลิ่งของการโคตติ้งใช่ฟีลลิ่งของการโคตติ้งไม่เหมือนกันผมชอบฟีลลิ่ง raw มากกว่าแต่ในขณะเดียวกันก็อยากได้สีแปลกอันนี้แต่คอสมันก็จะมาใช่อันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องแลกกันใช่ครับแต่ผมมองว่าสีม่วงเงี้ยผมค่อนข้างชอบอยู่สีม่วงอ่อนๆตุ่นๆใช่ลายแหลกถ้าถามผมอยากซื้อไม่ซื้อเหมือนอันนี้ต้องยอมรับตรงๆมีแบรนด์คัสตอมช็อปในดวงใจอยู่แต่ว่าถ้าเกิดมองในแง่ของฮาร์ดแวร์อะไรทุกอย่างก็ซื้อเพราะว่าในแบรนด์คัสตอมช็อปในดวงใจที่ผมอยากได้มีตังค์อยู่120,000 กำอยู่อย่างเงี้ยซื้อไหมนี่เงิน200,000 กำอยู่ซื้อไหมซื้อแต่อาจจะต้องเปลี่ยนอะไรบางสิ่งบางอย่างหน่อยอาจจะไม่ได้เลือกเป็นโมเดลนี้เพราะจำได้ว่ายี่หน้า LTD มีอีกโมเดลตอนนี้มีโมเดลเทเลแล้วก็ไอ้โมเดลที่มันเหมือน Les Paul Double Cut อ่ะใช่ซึ่งผมชอบโมเดลนั้นมากเลยตัวนั้นสวยมากก็เลยแบบถ้าเกิดผมทำผมคงทำตัวนั้นแหละครับสำหรับผมถ้าก็120,000ถ้ามีแบบใช้จ่ายได้ไม่คิดอะไรก็อยากได้นะผมเคยลองคัสตอมตัวหนึ่งไม่ขอแบรนด์เป็นเทเลใช่ไหมสวิตเทเลผมปัดพั่วปอกสวิตแม่งกระเด็นไปสุดห้องเลย แล้วก็ถามพี่ครับมันหลวมๆเนี่ยมันเป็นอะไรเปล่าเขาบอกน้องงานคัสตอมวินเทจมันก็ประมาณนี้แหละผมก็แบบใจเย็นๆนะโอเคคัสตอมมันต่อให้มันคัสตอมมันก็ควรจะต้องแบบอุปกรณ์พวกคอมโพเนนต์มันต้องแน่นป่ะวะใช่แล้วไม่อารมณ์แบบเนี่ยแหละครับที่คือกีตาร์หลักแสนในอุดมคติของผมคืออะไรประมาณนี้จริงๆคือถ้าพูด120,000มันก็ไม่แพงอ่ะไม่แพงต้องบอกว่าในไม่แพงสำหรับกีตาร์ตัวนี้ต้องบอกว่าในคุ้มค่าของที่ได้ในของที่ได้มันคุ้มตังค์มากๆใช่
แต่ว่าในแง่ของถ้ามองในแง่ของตัวเงินก้อนที่เราต้องเสียอย่างเดียวเลยนะโอ้แม่งก้อนใหญ่เริ่มเลยคือเราพูดถึงของหลักแสนเนี่ยเราต้องมองความคุ้มค่าใช่เราต้องมองความคุ้มกันอย่างเดียวละหรือว่าความพึงพอใจณตอนที่เราจ่ายเพราะแบบบางคนอยากได้แบรนด์วินเทจมากๆซื้อกีตาร์เก่าตัวละ 2-3 แสนอันนั้นก็เป็นความพึงพอใจรูปแบบนึงเอางี้แล้วกันผมบอกง่ายๆต้องไปลองสัมผัสก่อนผมจะบอกเลยว่า Raw Series สัมผัสมันรู้สึกว่าทางร้านเขาจะเขียนว่ามันเป็นแบบซาตินฟินิชแต่ให้ไปลองเลยให้ไปลองอันนี้บอกเลยแม่งคุณจะไม่เคยแบบต่อให้คุณจะเรียกมันว่าซาตินคุณก็จะบอกว่าไม่เคยเจออะไรซาตินแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยผมก็พูดเลยว่ามันเป็นเท็กซ์เจอร์ที่ผมนั่งรูปมันได้ทั้งวันนั่งรูปทั้งวันไม่อยากวางขาวางกีตาร์มีไม่วางอ่ะคือแบบคือกอดแล้วก็รูปทั้งวันใช่ผมอยากให้ไปลอง Raw Series ก่อนแล้วลองซีรีส์เลยราคาถูกกว่าแต่เอาจริงๆนะในตัว Standard Series ใช่ไหมตัวเนี้ยตัวนี้ก็เป็นซีรีส์ทำสีทั่วไปซีรีส์ทำสีเป็นซีรีส์ Standard ของเขาเรียกว่า Standard แล้วกันตัวนี้จริงๆฟีลลิ่งตอนจับก็ค่อนข้างจะมีความเป็นซาตินนิดๆนะแต่ใช่คือโคตติ้งผมไม่รู้ว่าใช้โคตติ้งอะไรแต่สีมันดีแต่มันสีมันดีแล้วโคตติ้งมันแบบไม่เคยเจอโคตติ้งแบบเนี้ยเท็กซ์เจอร์มันดีก็ดีมากๆแล้วอ่ะแล้วแต่คนชอบแล้วกันนะว่าชอบแบบไหนไปลองจับกันดูประมาณนี้สำหรับอลิทิดี้ก็คงประมาณนี้แหละเนาะยาวกว่านี้ได้ไหมกูไม่อยากคืนซื้อติดต่อร้านซื้อทำอีกสัก3 ชั่วโมงได้ไหมว่าคลิปติดต่อเขาว่าขอซื้อแล้วเราจะมีให้รูปทั้งชีวิตซื้อตัวซื้อลองมาซื้อไปแล้วมานั่งรูปวางไว้ที่ตักแล้วก็นั่งรูปมันดีเลยกันก็อยากได้ก็ติดต่อร้านคือต้องบอกว่าอย่างที่ผมบอกไปข้างต้นไงว่าต่อให้ร้านเนี่ยจะสั่งมาขายคุณก็ต้องไปอยู่ใน waiting list เพราะฉะนั้นเนี่ยเช็คด้วยว่าร้านที่เป็นตัวแทนเนี่ยเขามีหรือเปล่าซึ่งร้านตัวแทนร้านนั้นคือYes Guitar ครับก็ใครอยากได้อยากสั่งทำหรืออยากไปลองก่อนก็ไปที่ Yes Guitar ใช่บางทีอยากไปลองอะไรที่อย่างเดียวไม่อยากลองก็โทรถามร้านเขาก่อนว่ามีอะไรขายมั่งมีอะไรที่ขายไหมยังอยากไปลองอะไรประมาณนี้โอเคจะได้ไม่ไปเสียเที่ยวเนาะประมาณนั้นเพราะว่ามันไม่ได้มีตลอดโอเคก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปเท่านี้แหละครับสวัสดีครับ